สวัสดีค่ะ Design by One ในคลิปนี้จะมาแนะนำแพทเทิร์นชุดเดรสตัวหลวมปกบัวมีฐานเจาะโปโลหน้าและก็กระเป๋า1 ใบมาเริ่มกันเลยนะคะคอสูง7 เซนคอกว้าง 6.5 เซนยาวหน้าจากเส้นคอวัดลงมา34 เซนขีดเป็นเส้นเอวแบ่งครึ่งระหว่างเส้นคอถึงเส้นเอว17 เซนเป็นเส้นอกนะคะแบ่งครึ่งระหว่างเส้นคอถึงเส้นอก 8.5 เซนจะได้เส้นบ่าค่ะจากเส้นเอววัดลงมา10 เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กวัดลงมาอีก10 เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่นะคะอกห่างวัดเข้ามา9 เซนขีดเป็นเส้นตรงไว้นะคะอกสูง21 เซนขีดเส้นอกสูงอกหน้าริมกระดาษวัดเข้า25 เซนจุดไว้ค่ะสะโพกหน้าริมกระดาษวัดเข้า 26.5 เซนแล้วขีดเป็นเส้นข้างค่ะเส้นเอววัดเข้า 1.5 เซนและวาดโค้งเอวด้านข้างแบ่งครึ่งที่เส้นคอนะคะแล้ววัดจากริมกระดาษเข้ามา18 เซนแล้วขีดเป็นเส้นไหล่แบ่งครึ่งที่เส้นไหล่แล้วขีดเส้นเชื่อมจุดอกที่เส้นบ่าวัดเข้า2 เซนจุดไว้นะคะแล้วขีดเส้นผ่านจุดเป็นเส้นเกล็ดไหล่นะคะเสร็จแล้วปิดเกล็ดไหล่เลยขีดเส้นตรงยาวออกไปค่ะวัดความกว้างไหล่18 เซนแล้วขีดเส้นไหล่ใหม่นะคะบ่าหน้ากว้าง17 เซนจุดไว้ค่ะเสร็จแล้ววาดโค้งวงแขน
ชิ้นหน้าพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นหลังกันค่ะ ริมกระดาษวัดเข้า2 เซน แล้วก็วัดเข้าไป7 เซน ขีดเป็นเส้นคอสูงค่ะอกหลังกว้าง23 เซนจุดไว้นะคะสะโพกหลังกว้าง 24.5 เซนแล้วขีดเป็นเส้นข้างค่ะที่เส้นเอววัดเข้า 1.5 เซนนะคะแล้ววาดโค้งเอวด้านข้างมาดูที่เส้นไหล่ก่อนนะคะวัดไหล่กว้าง18 เซนจุดไว้แล้ววัดจากริมกระดาษลงมา3 เซนขีดเส้นตรงไว้ค่ะขีดเป็นเส้นไหล่เลยค่ะบ่าหลังกว้าง 17.5 เซนจุดไว้ค่ะแล้ววาดโค้งวงแขนหลังที่เส้นเอววัดเข้า1 เซนขีดเชื่อมจุดคอแล้วก็เชื่อมจุดสะโพกตัวเสื้อด้านหลังเสร็จแล้วเราจะไปต่อตัวกระโปรงนะคะวัดจากเส้นสะโพกลงมา24 เซนขีดเส้นความยาวเดรสค่ะวัดความกว้างของเส้นสะโพกหน้า 26.5 เซนแล้วขีดเป็นเส้นข้างสะโพกหลังวัดความกว้างของสะโพกหลัง 24.5 เซนแล้วขีดเป็นเส้นข้างเส้นชายกระโปรงวัดออกข้างละ3 เซนแล้วขีดเส้นบานชายค่ะวัดขึ้น1 เซนแล้วก็วาดโค้งชายเล็กน้อยตัดแยกแพทเทิร์นชิ้นหน้าหลังออกมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแพทเทิร์นชิ้นหน้ากันต่อเลยนะคะที่เส้นข้างนะคะวัดลงมา6 เซนจุดไว้ค่ะขีดเส้นเชื่อมจุดอกแล้วตัดแยกกระดาษค่ะเราจะเติมกระดาษส่วนนี้จากจุดอกวัดออกมา3 เซนแล้วขีดเป็นเส้นเกล็ดด้านข้างนะคะ
มาต่อที่คอเสื้อเลยค่ะ จากเส้นคอวัดลงมา 1.5 เซนแล้วก็เส้นคอวัดออก1เซนแล้ววาดโค้งคอจากเส้นอกวัดลงไป10เซนนะคะและวัดเข้ามา 1.25 เซนขีดเป็นเส้นเจาะโปโลด้านหน้าเลยค่ะจากเส้นเอววัดลงมา2เซนริมกระดาษวัดเข้า8เซนวัดความกว้างปากกระเป๋า13เซนขีดเป็นส่วนมาร์กติดกระเป๋าต่อไปนะคะเราจะวางแพทเทิร์นไหล่หน้าหลังชนกันแล้วจุดที่เส้นคอไว้ค่ะเสร็จแล้ววัดคอหลังลงมา1เซนวาดโค้งคอหลังนะคะได้ตัวเสื้อแล้วเราจะไปสร้างแพทเทิร์นแขนกับปกกันนะคะเราจะวัดรอบวงแขนหน้าหลังก่อนค่ะวงแขนหลังได้23เซนวงแขนหน้าได้ 22.5 เซนนะคะครึ่งรอบคอหลังวัดได้9เซนนะคะครึ่งรอบคอหน้า12เซนบวกเพิ่ม 1.25 เซนนะคะมาดูแพทเทิร์นแขนกันก่อนนะคะขีดเส้นกึ่งกลางแขนไว้ริมกระดาษวัดลงมา14เซนขีดเส้นตรงไว้จากเส้นกึ่งกลางวัดออกข้างละ19เซนขีดเส้นเชื่อมจุดค่ะเส้นเฉียงด้านหน้าแบ่งเป็น4ส่วนวัดเข้าไป1เซนวัดออก 1.5 เซนจุดไว้นะคะเส้นเฉียงด้านหลังแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนนี้วัดออก 1.5 เซนช่องนี้แบ่งครึ่ง
แล้ววัดเข้า 0.5 เซนนะคะ เสร็จแล้ววาดโค้งตามจุดเลยค่ะ วัดลงไป 6 เซน ขีดเส้นความยาวแขน วัดเข้าข้างละ 1.5 เซนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นสอบปลายแขน วัดเผื่อกระดาษออกไป 3 เส้น พับตรงเส้นปลายแขนนะคะ ตัดแพทเทิร์นแขนออกมาเลยค่ะ ต่อไปมาทำปกกันค่ะ ขีดเส้นตรงไว้ก่อนนะคะริมกระดาษวัดเข้ามา 22 เซน ขีดเส้นตรงไว้ แบ่งเส้นออกเป็น 3 ส่วน จุดส่วนแรกไว้ 7.3 เซน วัดขึ้นมา 3.5 เซนนะคะ แล้ววาดโค้งเชื่อมจุดเลย จากเส้นโค้งวัดขึ้นมา 2.5 เซน ตามเส้นโค้ง แล้วขีดเส้นขนานกันนะคะ ขีดเส้นตั้งฉาก แล้ววัดเข้าไป 2 เซน วาดโค้งปกนะคะ ตัดปกออกมาเลยค่ะ แล้วมาร์กจุดปลายปกไว้ ได้แล้วค่ะฐานปกล่าง ปกบัว ขีดเส้นตรงไว้ก่อนค่ะ ขีดเส้นตั้งฉาก เสร็จแล้ววัดขึ้นไป 10 เซนจุดไว้ก่อน แล้ววัดเฉียงออกไป 20 เซน ขีดเส้นเฉียงไว้ แบ่งครึ่งเส้นเฉียง แล้ววัดขึ้นไป 2 เซน แล้ววาดโค้งเชื่อมจุด วางไม้บรรทัดตั้งฉากที่เส้นโค้ง
วัดขึ้นไป6 เซนแล้ววาดโค้งปกแล้วก็โค้งมุมปกนะคะเดี๋ยวเราจะวัดครึ่งรอบปกบัวนะคะวัดฐานปกล่างส่วนนี้ว่าได้เท่ากันไหมถ้าปกบัวยาวกว่าก็ตัดออกให้เท่ากับฐานปกล่างนะคะเสร็จแล้วเราจะ Copy ปกบัวออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเรามาทำกระเป๋ากันเลยค่ะขีดเส้นตรงไว้ก่อนวัดออกมา13 เซนความสูง14 เซนเผื่อกระดาษออกไป3 เซนวัด 1.5 แล้วก็วาดโค้งมุมเส้นพับปากกระเป๋านะคะแพทเทิร์นของเราก็จะมีแพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลังแพทเทิร์นแขนปกบัวแล้วก็ฐานปกสุดท้ายกระเป๋านะคะเสร็จแล้วค่ะแพทเทิร์นชุดเดรสตัวหลวมเจาะโปโลปกบัวมีฐานถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ